ซ้ายเพื่อชิดซ้าย สวัสดีครับทุกคนผมโทนนะครับทริปนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกกระทิงอุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีครับวันนี้ก็เป็นวันหลังปีใหม่1 วันนะครับจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยถึงแล้วครับทุกคนอุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏที่นี่คือน้ำตกกระทิงนะครับเดี๋ยวเราไปชำระค่าผ่านด่านแล้วก็ค่ากางเต็นท์ครับที่วันนี้มีคนเข้าไปกางเยอะไหมครับน้อยแต่มีนะฮะวิ่งตรงเข้าไปเลยประมาณ400 เมตรติดต่อสู่เส้นทางด้านในเลยนะครับครับโอเคครับชมครับว้าวยังพอมีเพื่อนนะยังพอมีเพื่อนบ้างสวัสดีครับครับผม มาติดต่อที่กลางเต็นท์ครับพี่มีเต็นท์มาเองไหมครับมีมาเองครับครับผมกี่ท่านครับคนเดียวครับพี่เดี๋ยวลงทะเบียนนะครับ30 บาทค่าธรรมเนียมโอเคเดี๋ยวลงทะเบียนกันนะพี่หมายเลข88นะครับครับแล้วเรากางตรงไหนได้บ้างครับได้หมดตรงหัวสะพานนะครับครับลงไปข้างนอกเลยครับตอนนี้เราก็ได้ชำระค่าบริการเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นค่าเข้าอุทยาน70 บาทแล้วก็ค่ากางเต็นท์30นะครับเดี๋ยวเราไปหาที่กางเต็นท์กันดีกว่าไหนดีเอาตรงนี้ดีกว่าไหมเอาตรงนี้แล้วกันครับครับเรามีที่นอนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสำรวจพื้นที่กันอันนี้เป็นเต็นท์ของอุทยานสำหรับให้คนเช่านะครับเดี๋ยวเราลงเรือถีบนี่ดีกว่าเดี๋ยวเราไปสำรวจทางน้ำกันอ้าวล็อกว่ะล็อกไหมเชื่อรีบไปดิเดี๋ยวเรากลับกันเนี่ยครับเดี๋ยวไปขึ้นไปดูน้ำตกกันดูว่าจะยังมีน้ำหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูน้ำตกกันนะครับน้ำตกชั้นเราจะตรงไปน้ำตกชั้นที่3เลยน้ำตกชั้นที่3อีก100 เมตรครับ น้ำตกกระทิงจะมีทั้งหมด13ชั้นนะครับชั้นที่8จะเป็นชั้นที่สวยที่สุดแล้วชั้นที่สามารถเล่นน้ำได้ก็คือชั้นที่1ถึงชั้นที่8นะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกกระทิงชั้นที่3นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกโอ้ยปลาเยอะเลยไปเราดูต่อไปชั้นต่อไปครับ Sorry ass DJ. You can get some. ถึงแล้วนะครับทุกคนน้ำตกกระทิงชั้นที่8ตอนนี้น้ำน่าจะน้อยครับก็เลยสวยได้แค่นี้ครับเดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปอีกสักนิดนึงอันนี้หลังจากชั้นที่8นะครับจะมีป้ายเตือนว่าอันตรายห้ามขึ้นก่อนได้รับอนุญาตนะครับเพราะฉะนั้นเราจะสิ้นสุดการเดินทางแค่ชั้นที่8นะครับเดี๋ยวเราไปสำรวจน้ำตกกระทิงชั้นที่8กันที่นี่จะมีน้ำตกทั้งหมด13ชั้นนะครับแต่ในรีวิวบอกว่าชั้นที่8เนี่ยจะเป็นชั้นที่สวยที่สุดเล่นได้ทุกคนสวยจริงสวยจริงขนาดน้ำไม่ค่อยมีแล้วเนี่ยน้ำใสมากสวัสดีฉันคือปลาพวง เดี๋ยวลงนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำที่ชั้น4เพราะว่าชั้นบนนี่ไม่มีใครเล่นเลยถ้าใครอยากเจอน้ำตกสวยๆก็ต้องมาช่วงปลายฝนนะครับสิงหากันยาตุลาช่วงเดือนตุลาน่าจะสวยหลังจากที่ผมได้ถามเจ้าหน้าที่นะครับว่าทำไมหลังจากชั้นที่8จึงมีป้ายติดว่าห้ามขึ้นก่อนได้รับอนุญาตทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ให้คำตอบมาว่าเมื่อปี 42 นะครับเกิดดินถล่มนะครับทำให้เส้นทางเปลี่ยนทางอุทยานก็เลยเกรงว่านักท่องเที่ยวจะหลงหรือเกิดอันตรายนะครับก็เลยมีป้ายติดไว้ว่าห้ามขึ้นก่อนได้รับอนุญาตครับและเป็นที่น่าเสียดายนะครับที่ครั้งนี้ที่ผมขึ้นมาน้ำตกไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับแต่ยังไงซะธรรมชาติก็สวยงามเสมอครับและผมสัญญานะครับว่าผมจะกลับมาที่นี่อีกครั้งเพื่อมาเก็บภาพสวยๆในวันที่น้ำตกสมบูรณ์เต็มที่ฮะถึงตอนนั้นน้ำตกที่นี่คงสวยน่าดูเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ